มาเล่นน้ำทะเลเหรอครับโอ้อะตอมมาเล่นน้ำทะเลเหรอครับโอ้มันจะลงแล้วน่ะลงแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวโตกว่านี้ก่อนมาโตกว่านี้